โดนพี่น้องนี่ลองดูโดนอยู่พี่น้องโดนอยู่พี่น้องปนินโดนพี่น้องตัวนี้น่าจะหาคิดสบายดีพี่น้องวันนี้พาพี่น้องมาเข้าไม้พี่น้องเบอร์ได้มาแจ้งนี่โดนขนาดวันนี้รู้สึกว่าน้ำขึ้นหลายพี่น้องเดี๋ยวขึ้นกกไม้กกนี่กกมักเดือกกนี่กันบ่ฮู้ว่าจิมหมานหรือบ่แต่เรื่องปลานี่มีอยู่หรอพี่น้องน้ำขึ้นจะนี่ปลาคอเข้าคู่พี่น้องถ้าว่าบ่ได้มื้อนี้ก็แสดงว่าฟ้าบ่แดดพี่น้องเบิ่งฟ้าฝนตกหาก็เช้าพี่น้องตอนนี้ก็เวลา12 โมง2 โมง1 โมงนี่แหละเดี๋ยวมื้อนี้พาพี่น้องมาเปิดหมายซะก่อนเพราะว่าบ่ได้มาโดนแล้วมันตึบแล้วมันเลาะทางมันเป็นกันถ้าบ่ได้แนวใดมื้อนี้ก็คอยติดตามมื้ออื่นพี่น้องไปเดี๋ยวเราไปเปิดหมายกันคอยติดตามรุ่นให้กำลังใจกันพี่น้องเอ้ยจิมหมานบ่เดี๋ยวค่อยทางหมายเราขึ้นทงกกไม้เราค่อยพอกันนะพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องตอนนี้ก็อยู่ทงกกไม้เป็นที่เรียบร้อยสภาพหมายให้เบิ่งสภาพหมายพี่น้องนำยืงขึ้นตัวนี้ตัวนี้เป็นร่องไปเป็นร่องเข้าไปในหั่นให้นำยืงขึ้นลายซาแต่ละเทื่อมาแถวนี้นี่บ่เคยพลาดเด้พี่น้องซาย้ำนำขึ้นปลานิลพี่น้องตัวนี้ประมาณ4 นิ้วบ่เคยพลาดจักเทื่อเด้เดี๋ยวตามลุ้นนำกันจักคราวพี่น้องก็จมไปแล้วโดนเหมือนกับโดนนะพี่น้องโดนอยู่พี่น้องโดนอยู่ปลานิลขึ้นได้บ่เกาะมาอย่างลูกดอกเกาะอย่างพี่น้องคาอย่างวะขึ้นมาโอ้ขานี่มาละขึ้นมาเดี๋ยวจะตกนี่แหละขึ้นมาพี่น้องเต็มแรกแหกมันนินยังบ่ทันเห็นปลาคอจักโตเถอะพี่น้องได้ยินเสียงดินอยู่ในป่าแต่กบกับ3-4ขีดพี่น้องมันเดี๋ยวเก็บปลาตัวนี้กันได้
โดนเนี่ยปนิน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 อยู่ยากว่ะพี่น้องตกนะพี่น้องเต็มซองซ้ำเดียวกับเต็มแรกนะสีขีดเห็นปะมันพี่น้องจุ่มไปแล้วพี่น้องจุ่มเยี่ยมเลยฟูเดินอยู่พี่น้องเดินอยู่เดินอยู่นี่แหละเป็นไงขึ้นเป็นไงพี่น้องใส่ซ้ำกันเลยจับไปอีกแต่พี่น้องมันโคตรไกลเลยพี่น้อง3 ตัวมันตื่นคนอยู่ในป่าออกมาจุ่มไปแล้วพี่น้องย้อนแสงแดดมันส่องมาบ่เห็นดีปนินลงนะบ่ถือพี่น้องถือไปถืออยู่ถือบ่ใส่ขึ้นมาหนิงบ่ติงว้ายบ่ถือพี่น้องใส่ซีนหวานพี่น้องปนินใส่ทอดพี่น้องปะโคบ่เห็นจักโตได้ยินแต่เสียงดินมันบ่ออกมาแดดบ่กล้าโหนั่นเลยฝนสิตกนะฟ้ามันอยู่เนี่ยในผักตบผักบัวลอยเนี่ยแดดใสๆมันน่าจะออกมาขึ้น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 มาซ้ำเดียวกันเลย4 ขีด3 ขีด4 ขีดมันพี่น้องเดี๋ยวเก็บไปโคลูกมัน
ถือว่าสายคือบุติงพี่น้องว้ายบ่ถือแท้โดนพี่น้องปะนินโดนนินปะนินเอาขาดอ่ะก็ยังบ่ขาดนี่บ่ขาดมาอย่าวันขอร้องอย่าวันโอ้ยเอาตัวนี้เอาไงพี่น้องโอ้ตัวนี้น่าจะ6 ขีด6 ขีดได้อยู่แล้วพี่น้องรูดบอลลูนเลยพี่น้องเดี๋ยวลงเอาค่ากระตัวใหม่กระตัวนี้เดี๋ยวปลาเบิ่งได้พี่น้องตัวนี้น่าจะ5 ขีด6 ขีดได้อยู่พี่น้องตัวนี้ใหญ่อยู่ใหญ่กว่าฝ่ามืออยู่มันมาพี่น้องเดี๋ยวเก็บปลากันได้เก็บปลาแล้วลุ้นน้ำกันต่อพี่น้องเลยปลานินน้อยกับโดนอยู่นะบ่ถือสวัสดีนี่ว้ายสงสัยถือมินพี่น้องเห็นมันง่ายไปดิรักง่ายงึบเห็นเขาเป็นกันแบบนี้เถอะสงสัยถือมินขาดโดนโอ้ยิงตัวน้อยเลยตัวใหญ่ฟูนี่โดนใส่ทอดพี่น้องนั่งไม่เหลี่ยมเดียวพี่น้องเจ็บกุ่นขนาดขึ้นมาว้าใส่ทอดพี่น้องตัวนี้น้อยแล้วตัวนี้เบิ่งคือจังตัวใหญ่ไว้เก็บปลากันไว้ไปทางไหนแล้ว โ
ข้ามข้ามบ่แล้วได้โดนบ่โดนบ่หรือว่าข้ามโอ้ยข้ามพี่น้องเอ้ยไกลเด้อว่ะ